เมื่อเรารู้จักภาวะช็อกแล้วบทนี้เราก็จะพูดถึงการจัดการภาวะช็อกประเภทต่างๆซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างมากและหากมีการประเมินภาวะช็อกผิดประเภทและมีการจัดการที่ผิดอาจจะทำให้ถึงมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นได้เลยครับภาวะช็อกแบบแรกก็คือไฮโปโวลามิกช็อกคือการไม่มีน้ำหรือไม่มีเลือดหรือมีปริมาณของน้ำหรือของเหลวในร่างกายที่ผิดปกติไปคิดง่ายๆเลยครับเมื่อระบบไม่มีน้ำหรือเลือดสิ่งที่เราต้องการก็คือเติมเลือดหรือน้ำนั้นเข้าไปในภาวะที่มีภาวะแห้งน้ำอย่างมากจากการท้องเสียหรืออาเจียนสิ่งที่เราทำอย่างแรกเลยก็คือเพิ่มน้ำเข้าไปในร่างกายหรือเราจะเรียกสารพวกนั้นว่าน้ำเกลือครับไม่ว่าจะเป็น lactate linker solution normal saline หรือ acetate linker solution ซึ่งเมื่อเราคำนึงแล้วว่าภาวะช็อกเหล่านี้ส่งผลต่อความดันโลหิตเราก็จะมีอัตราการให้สารน้ำที่ค่อนข้างสูงมากเช่นเราอาจจะให้ 10-20 มิลลิลิตรต่อกิโลในช่วง15นาทีแรกหรือคำนวณเป็น90มิลลิลิตรต่อกิโลต่อชั่วโมงและถ้าสมมุติภาวะช็อกที่เป็นไฮโปโวลามิกช็อกนั้นเกิดจากการเสียเลือดคำตอบง่ายๆเลยก็คือต้องให้เลือดทดแทนต่อไปเป็นภาวะ distributive shock หรือภาวะท่อประปาในร่างกายผิดปกติซึ่งโดยส่วนมากก็จะเป็นท่อประปาหรือหลอดเลือดนั่นแหละครับที่มีการขยายตัวผิดปกติสิ่งที่เราจะใช้ก็จะทำร่วมกันทั้งสองอย่างให้น้ำเพื่อจะได้เติมระบบประปาที่มีการขยายผิดปกตินั้นให้เต็มแต่จะไม่สามารถให้นานได้เพราะโดยพื้นฐานแล้วสัตว์ที่มีภาวะ distributive shock ไม่ได้ขาดน้ำแต่การให้สารน้ำเช่นการให้สารน้ำที่มีความคงตัวในหลอดเลือดหรือคอลอยด์ในเบื้องต้นจะสามารถช่วยให้เราซื้อเวลากับภาวะช็อกประเภทนี้ได้ระยะหนึ่งครับแต่สิ่งที่เราต้องใช้โดยตรงเลยก็คือยาประเภทที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวเช่นอีพีเนฟรินหรือนอร์อีพีเนฟรินหรือโดบูทามีนโดปามีนเป็นต้นซึ่งยาเหล่านั้นจะมีอยู่ในโรงพยาบาลสัตว์เท่านั้นภาวะช็อกแบบนี้ค่อนข้างอันตรายมากครับหากท่านพบสัตว์ที่มีภาวะช็อกประเภท distributive shock ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นการแพ้ยาแพ้แมลงหรือแพ้อะไรก็ตามต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้รับยาเหล่านั้นครับภาวะช็อกต่อไปก็คือปั๊มที่เสียหายหรือ cardiogenic shock ภาวะ cardiogenic shock อาจจะไม่มียาที่สามารถแก้ไขตัวปั๊มที่มีความเสียหายได้โดยตรงในทางการแพทย์อาจจะมีการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจไปเลยหรือมีการผ่าตัดแก้ไขลิ้นของหัวใจที่มีความผิดปกติแต่เบื้องต้นเมื่อสัตว์ป่วยอยู่ในภาวะช็อกที่เป็น cardiogenic shock สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำที่จะคั่งอยู่ในปอดเพราะฉะนั้นภาวะช็อกแบบนี้ไม่สามารถให้สารน้ำได้ครับเราจะให้สารน้ำเพื่อประคองเส้นเลือดในอัตราที่ต่ำมากเท่านั้นและสิ่งที่สำคัญมากก็คือยาขับน้ำหรือโฟโลเซไมด์และออกซิเจนภาวะที่มีการช็อกไม่ว่าจะเป็นภาวะช็อกแบบใดก็ตามเมื่อตัวของน้ำหรือตัวแรงดันโลหิตไปไม่ถึงอวัยวะที่สำคัญต่างๆเช่นสมองหรืออวัยวะภายในที่สำคัญเช่นตับหรือไตเราสามารถให้ออกซิเจนได้ทุกเคสเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของออกซิเจนที่อยู่ในหลอดเลือดไม่มีความเสียหายเลยครับที่จะให้ออกซิเจนได้ในทุกกรณีแต่อย่าลืมว่าอย่าง cardiogenic shock ไม่สามารถให้สารน้ำในอัตราที่สูงได้เลยซึ่งเมื่อท่านมีสัตว์เลี้ยงที่เกิดภาวะช็อกและท่านสามารถแยกแยะภาวะช็อกได้ตามนี้แล้วท่านจะเข้าใจในสิ่งที่สัตวแพทย์กำลังจะท
ในสัตว์เลี้ยงของท่านและแม้กระทั่งสัตวแพทย์เองก็ตามก็สามารถรักษาภาวะช็อกที่แตกต่างกันได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงเมื่อเราเข้าใจภาวะช็อกในแต่ละชนิดแล้วเรารู้แล้วว่าสาเหตุเกิดจากอะไรซึ่งภาวะช็อกแต่ละชนิดหลายๆชนิดก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นได้ใหม่การประเมินสัตว์ป่วยหลังภาวะช็อกที่มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นได้ใหม่นั้นเลยมีความสำคัญมากเพราะว่าเมื่อสัตว์มีภาวะช็อกไปแล้วเนี่ยครับตัวร่างกายหรืออวัยวะสำคัญต่างๆมีการภาวะขาดออกซิเจนไปชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วเมื่อสัตว์มีภาวะช็อกเลยต้องมีการประเมินอย่างละเอียดและควรแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ต่ำกว่า 48-72 ชั่วโมงวันนี้เชื่อว่าเนื้อหาที่ทุกท่านได้รับฟังรับชมจะมีประโยชน์ต่อการแก้ไขและก็การจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินในสัตว์เลี้ยงของท่านหากมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ในระบบ PSU Move ได้เลยครับวันนี้ผมหมอกิตขออนุญาตลาไปก่อนเราพบกันใหม่สวัสดีครับ